เหมือนกันใช่ไหมนี่น้องแอมเป็นน้องภาระดีมากมั้งหรือว่าปีนี้เท่าไหร่170 บาท170 บาทนี่มาสายเลยปลาแกเชื่อเปล่าปลาเราซื้อมา50 ตัวหนอนแดงเนี่ยค่ะไอ้ที่อยู่ในลูกเนี่ยค่ะ ตัวยาวๆนะขายแผงละ40 บาท อันไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะที่อยู่ใน ตัวยาวๆอ่ะนั่นแหละแผง40 บาทเป็นหนอนแดงนะ แข่งไปที่อยู่ได้นานแล้วบอกเขาเลยครับเอาแผงหนึ่งครับพี่
ที่อะไรตัว เลี้ยงเลย ไว้ดิคันหน้าแกที่ผมให้ไม่ได้มาจิตแกที่ผมเลย